โปรแกรมทั้งหมดแล้วก็มาลองใช้ปุ่มที่หน้าตาคล้ายๆกับเครื่องจริงแต่อยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์เพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถรู้ว่าโอเคปุ่มไหนคืออะไรคำสั่งอะไรนะแล้วก็เอาโปรแกรมที่เขียนได้มาอยู่ด้านขวามือนะครับแถบเหลืองเนี่ยโปรแกรมนั้นมาใส่เสร็จปุ๊บช่วยสอนด้านซ้ายมือก็เป็นหน้าเป็นเสมือนตัวเครื่องให้ทำงานอย่างนั้นตามที่โปรแกรมมุ่งเครื่องโอเคSo there are 6 different views here for students to adjust the different aspects. Like this is top view, and front view, side view, and this is material view. It's machine view, tool view, and material view. Yeah, you can zoom in, zoom out according to your requirement. Yep. So the first step we're going to do is homing. Yes. So while you turn on the machines, the first thing you need to do is to go back to home positions first. Okay. นี่แกนก็ขยับมีเสียงหน่อยนึง As you can see, I return Z axis, then the light will be on. Then I return Y, then X. So this is ZRN mode, which is 0-point return. Home position return you can see on this here. Okay, so the next one is rapid. In the rapid mode, we can let students feel the maximum speed on the machine. Yep. As you can see. Alarm. Yep. For the beginners, yeah, it is easier to cause the alarm. Yes. ชนไม่พังครับ Yep. But if you are in the real machines, then yeah, $10,000 will you buy here. กระโหลกขึ้นแล้วว่าจอเรา มันเหตุแบบเด็กหน่อยรู้สึกว่าตระหนักว่าอันตรายของกาฬสินธุ์ก็ได้ไปครับทำงานกับอัน มองใกล้ไหนคือเขาวะเนาะ แยกกับอันเห็นข่าวว่าตัก เดี๋ยว กัน เรียก เนี่ย ว่าดีเด้อ จำเลยว่าเมื่อวันไหน Then the next mode is jog ตักกัน mode, เรียก which is cutting mode. เดือน Feet สุดท้าย cutting วันนี้ mode. เลยนี่กันทำชอบเนี่ย เอาในมือติด forward เขาใช้ M4 ครับM3 M2 Yeah. As you can see, yeah, if your alarm happens, then the message will show you collisions detecting plate and stock. ซูม And student can check the problems. แล้วว่าต้องแบบตะกี้สมัยที่ It's because I use the wrong spindles. ชอบวิว Okay, you can also see the chips spattering out. ว่าต้องไปกันเลย ต่อไปโปรแกรมอย่างเดียว ที่เราบอกว่าก็เรียนอยู่แล้วไหนก็ดูซิว่าตอนเย็นงานตอนนี้ คือกัน ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ ได้ ได้ประมาณ 10เลยได้ครับแรกได้ได้10ลูกไหนนั่นก็เรียนมา เกิดชนกันตายแล้ว ก็เห็นว่าเปิดฟีลิ่งโอ้เป็นบาเย็น
กัดอันร้อยไม่เปิดทำไม รู้ได้ไงมันเรียกคืออะไรนะ ก็กูบอก เราเมื่อกี้นี่ ไปเทคนิคเลยกัดใหม่ก็ So for next mode, it's handle mode. You can use the hand wheels to move the axis. Rotate your mouse to move the axis. มาทำเย็บอ่านมาทำเย็บเชื่อมอยู่นั่นเองพ่อเขาไปกินน้ำหนัก ไปสอนไงสอน พ่อเขาไปกินเองเลยอันเด็กก็เรียน สอนที่เขียนโปรแกรมเอาโปรแกรมมาตรวจที่เราทำ การดูมือดีไม่สั้นเนาะเมื่อเขาไม่อยากเช็คกระสอบก็แล้วมาที่เราคือการตัดใหม่ตรงเลยนี่การใหม่ครับคือใหม่เป็นเงินมีค่าไอดีลักษณะที่เป็นไม่สัตว์เลยนาฬิกาขายไม่รู้ดินาฬิกากัดตามตรงกัดเพื่อนเราเติมเอาเราเติมมาเห็น คอนแก่นกัดไม้พยุง So for next one is MDI mode, which you can do the tool change here. So let's change to tool number 2, okay? Let's see the different tools here. เปลี่ยนทุนอัตโนมัติได้ ตั้งโจทย์ ไม่การสอนก็ถูกสั่งโดยตั้งแต่เขียนโปรแกรมมาเพื่อน นะครับ ทุกการสอนก็ถูกสั่งมาเลยคือเขียนโปรแกรมมาเพื่อน แมนครับ แต่นี้เรามาซ้อมใช้เครื่อง สามารถคูณเปลี่ยน กลุ่มคอนโทร You ล can see the tool is changed. เปลี่ยนทุนไม่เห็นเลยครับเปลี่ยนทุนยังไงทุนเชนเจอร์ ตัวซิมูเลตมันก็ทำให้เห็นเฉยๆว่าการถูกไหม Tools อัน and ตรายใช่ไหม เวลาเป็นทุนมันต้องเปลี่ยนกับเซตซิโลไหม ไม่มีโปรแกรมมา รู้เรื่องไหมเนี่ยปลา ไม่กูกำลังเชื่อมโยงไปถึงทักษะอะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดเป็นยังไง เอางี้พี่ก็เดี๋ยวว่าแข่งเนี่ยชุดเนี่ยซิมูเลตเนี่ย ถูก แข่งกันแต่ก่อนไม่ต้องไปใช้เครื่องเลย ไม่มันต้องงานจริงออกมาด้วยมันถึงจะสมบูรณ์ มันก็เป็นเอาแบบซอสอิงเป็นแบบติดมาแล้วก็เขียนให้เวลาเขียนโปรแกรม ยูนิต มีแบบสัก20 แบบถึงวันแข่งแข่งไปเลยทุกที่เลยถึงวันแข่งจับฉลากก็แบบเดียว แล้วมันคืออะไร จับฉลากก็แบบเดียวสู้กับสอบมันต้องมีสิทธิ์ตัดในเวลาจำกัด ไม่ทราบเวลาจำกัดเทคนิคการแต่ละคนก็ ทีนี้เอาดอกสวรรค์มากัดครับ จะเลยครับ กินด เรา อก พวกนี้ผมสอบปิดเราต้องเชื่อมันปิดเลย รอปิดก็ได้ ดีเยอะ ปิดในข้อสอบก็ต้องบอกว่ามีเดียวมีเกลียวนอกเกลียวในมีอะไร งานอะไรบ้าง เราให้บริษัทก็ได้เราต้องเชื่อใจกันเราไปคิดมาก คือถ้ามันเป็นแบบ เป็นไรบริษัทที่นี่ได้นี่จะรู้ว่าเชื่อ นี่ดอกสวรรค์มากัด Yeah, I know it's a wrong tool, but I will try to. In this letter, we try not to ใน restrict นี้เขากัด students. เป็นร่องทวีจบทีเดียวกัดเป็นร่องน้ำมัน 118 องศาเลยใช่ไหม โอเค that's funny Okay. And for the next mode, it's auto mode. So we can do. น่าสนนะครับ Yeah. เอาเลย เอาเลยเลยเอาเลย ยังไม่มีอะไรมันก็สู้นะตั้งแต่ไม่วิทยาผมมีแต่เบอร์แนวก็สู้ ตีตา เปิดให้อินเทอร์เน็ตเปิดใน YouTube สอนยังไงเราอ่านเพื่อให้เกียรติจะแอดเดียร์ ทีนี้ได้ผมยัง ก็ถึงได้ที่หนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวมาซื้อไว้ครบแล้วมันยังไม่ไปไหนในบ้านเด็ก ตรงนี้นะเรายืนต้องฉีดแรงฉีดไล่สิ่ง Yeah, it's perfect.
ซิมูเลตมันต้องลองไม่ได้กินลึกไม่เกินเท่านั้นเท่าไหร่ โปรแกรมนี้สามารถตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถทำได้ทั้งผนังมีเครื่องผนังก็ไปใส่ผนังได้เลยซีเมนต์ก็ใส่ซีเมนต์ไอเดนไทก็ใส่ให้เลย ลองแล้วเกือบหมดแล้วนะ มิซูก็มิซูทุกค่ายทุกค่าย เป็นก่อนไปเขียนดูเลยโปรแกรมเจาะแบบใส่ขึ้นเป็นที่ตั้งเขียนคืออีกเรื่องขึ้นเลยในหนังแต่มาถึงใส่ขึ้นแล้วเนี่ยเป็นของฝรั่งเนี่ย ต้องว่าเจ๋งเลย โอ้มันมีเรื่อง Yep, so this is auto round. ความ Yeah, อยู่ you ที่การ can. รอดไหลก่อนไปก่อนมาสอนโอเค Okay, so like this situations happens, the tool is inserts into the workpiece. Then you can, I think you cannot do any. Yeah, you can not do anything here. โอเวอร์โหลด ที่ไปติดตั้ง If you cannot remove the tools from the workpiece, then we have one function here to move the tools easily. Here, you can see the OTRIO, the object release. Then you can ignore the workpiece here. โปรแกรมเนี่ยก็สามารถป้อนอยู่หน้าจอ See, ป้อนอยู่เครื่องก็ได้ใช่ไหมโปรแกรมพวกของซิมูเลตก็ได้เขาเป็นกดตึ๊บๆง่ายเกินใส่ยิงอ่านเรียบเลยแต่ว่าพันผ่านไปพัน เกิดว่าไปได้ลั่นก่อนกันเลยไปที่เรียนนี่ อ๋อเดี๋ยวนั้นก็ได้ พอที่เรียนแล้วเขาเรียนแต่เขาได้ลั่นก่อนได้ลั่นลั่นก่อนเช็คก่อน แม้ว่าเราโดดไปขั้นที่5เลยไม่ต้อง1 2 yeah. 3 So this is letter 2. We try to make students to accumulate their recognitions of the different controllers like Phonak, Siemens, ฟัง Heidenreich. ฟังฟังฟัง รู้เรื่องการแก้ฟัง อย่าเพิ่งสู Okay, so let's move on to level 3, which is CAD/CAM systems. And our CAD/CAM systems is based on 2D based. Unlike the master cams, these are 3D based. For beginners or students, they found it very difficult for them for 3Ds. So while they enter this CAD/CAM world, they need to use 2Ds as a foundation stones for them. So only within these 5 steps, then students can generate the NC codes easily.